อันนี้คือเป็นกลุ่มดำอยู่ในหลังที่เราต้องมีถูกแล้วเรามองไม่เห็นไงมันตรงมันเริ่มหลายดูแล้วมองไม่เห็นแล้วพี่ประการถูกต้อง เราหลุดใช่ไหม เรา